คุณอาจจะไม่ต้องเชื่อผมนะครับแต่นี่คือ3เรื่องจริงที่เรียกได้ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับสวัสดีนะครับผมโค้ชบอลนะครับยินดีต้อนรับสมาชิกทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Bond Happiness Investor นะครับแล้วก็สวัสดี FC ชาว Bond Happiness Investor ทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่เรียกได้ว่าอยากจะมาแชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ฟังกันนะครับผมเพราะผมเชื่ออย่างหนึ่งครับถ้าคุณฟังจนจบแล้วคุณเอามันไปปรับใช้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปตลอดกาลได้เลยนะครับผมแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้กันอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสักนิดนึงนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับก็ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับผมและแน่นอนครับหลายต่อหลายคนคุณอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยคือ1คนที่เรียกได้ว่ารู้จักเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีนะครับแต่เชื่อไหมล่ะครับว่าคนส่วนใหญ่ที่ผมรู้จักลูกศิษย์ของผมหลายคนที่เรียกได้ว่าเข้ามาในตอนเริ่มต้นนะครับหรือว่าผู้คนจำนวนมากที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับเขานะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมเลยตั้งใจครับจะมาแชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนกันนะครับว่า3เรื่องจริงที่เรียกได้ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้และไม่สนใจกันเลยนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดคุณฟังคลิปนี้แล้วตั้งใจนำมันไปปรับประยุกต์ใช้ครับมันจะนำพาชีวิตของคุณครับให้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลและสามารถพาตัวคุณไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่คุณสนใจนะครับในปี2025ที่กำลังจะถึงนี้นะครับกับการลงทุนในตลาดหุ้นเนาะต้องบอกว่าผมมีทำกลุ่มปิดกลุ่มหนึ่งอยู่นะครับซึ่งเป็นกลุ่มเฉพาะเลยเนาะกับการคัดหุ้นโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ในกลุ่มนั้นเราจะมีการให้เกี่ยวกับเรื่อง mindset ด้านการเงินด้วยการลงทุนด้วยการคัดหุ้นด้วยไปจนถึงการลงทุนในบิตคอยหรือกระทั่งทองคำอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณเป็น1คนที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนั้นสามารถทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่าห้องลับนะครับซึ่งในกลุ่มนั้นจะมีทั้งกลุ่ม LINE แล้วก็เรียนกันสดๆในช่องทาง Zoom นะตลอดปีเลยนะทุกๆวันพุธช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น1คนที่ไม่สะดวกเกี่ยวกับการเข้าเรียนสดแต่อยากจะฟังคอนเทนต์ในสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่น้องสามารถนะครับกดสมัครเป็นสมาชิกในช่อง Bond Happiness Investor ช่องนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันตกเดือนละ200 บาทเท่านั้นก็ถือว่าเป็นค่าเลี้ยงกาแฟให้กับผมและทีมงานก็แล้วกันนะครับผมก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันนะครับโดยผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าเรื่องจริงเรื่องแรกเลยนะครับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินนั่นคือจริงๆแล้วเนี่ยเงินไม่ได้ซื้อความสุขนะครับแต่เงินเนี่ยมันซื้ออิสรภาพได้ฮะบางคนอาจจะเคยได้ยินประโยคประมาณว่าจริงๆแล้วเงินมันซื้อความสุขไม่ได้ฮะซึ่งผมก็อยากจะบอกคุณอย่างนี้นะครับว่ามันก็ฟังดูดีนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ปัญหาคือมันทำให้คนส่วนมากครับเข้าใจผิดครับเกี่ยวกับเรื่องเงินซึ่งการเข้าใจผิดไม่เท่าไหร่การที่ไม่ใส่ใจเรื่องเงินนี่คือเรื่องใหญ่มากกว่านะครับเพราะคุณอย่าลืมครับคนคนหนึ่งที่ถ้าเกิดคุณได้เห็นนะชีวิตของเขาสามารถไปเดินห้างในวันธรรมดาได้โดยเฉพาะเมื่อ10-20 ปีที่แล้วมันไม่ใช่เรื่องปกตินะครับหรือใครบางคนที่สามารถไปดูหนังในวันธรรมดาได้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องปกติของคนทั่วไปด้วยเช่นเดียวกันหรือใครบางคนที่สามารถไปเดินชายหาดได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตในวันหยุดด้วยเหมือนกันนะครับนี่ก็ไม่ใช่เรื่องปกติหรือใครบางคนที่เขารู้สึกว่าเขาได้ทำงานในสิ่งที่เขารักแล้วเวลาคุณได้เห็นเขาแบบดูมีไฟอยู่ตลอดเวลานี่ก็ไม่ใช่เรื่องปกติที่คนส่วนใหญ่ได้ทำกันนะครับซึ่งผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่คนคนหนึ่งสามารถใช้ชีวิตแบบนั้นได้เนี่ยหรือบางครั้งเขาสามารถไปเที่ยวต่างประเทศในวันธรรมดาได้นะครับหรือไปยาวๆได้เรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่ปกติสำหรับคนส่วนใหญ่เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแต่การที่คนคนนั้นสามารถทำได้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าชีวิตของเขาสามารถเลือกอิสระในชีวิตได้นั่นเองครับแน่นอนครับถ้าใครที่คิดว่าเงินอาจจะไม่สามารถซื้อความสุขได้ผมก็คงไม่เถียงว่ามันเฉพาะบางเรื่องเช่นเงินอาจจะซื้อความรักไม่ได้ข้อนี้ผมเห็นด้วยนะฮะแต่บางทีเงินอาจจะสามารถซื้อเวลาให้ใครบางคนเนี่ยเข้ามาแสดงตัวตนให้คุณรู้สึกว่าคุณกำลังถูกรักได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะหรือบางทีการที่คุณทำเงินขึ้นมามากมายในระดับหนึ่งเงินอาจจะซื้อความสุขไม่ได้ครับแต่เงินกลับซื้อโอกาสให้คุณสามารถตัดสินใจลาออกจากงานที่คุณไม่ได้ชอบอยู่
ได้ด้วยเหมือนกันนะฮะหรือบางคนเรียกได้ว่าการที่เขามีเงินเขาสามารถดูแลพ่อแม่ได้โดยที่เขาไม่ต้องเครียดโดยที่เขาไม่ต้องกังวลโดยที่เขาสามารถดูแลคนที่เขารักได้จริงๆนะครับแล้วแบบนี้คุณจะบอกว่าเงินไม่สามารถซื้อความสุขได้จริงเหรอฮะแต่โอเคครับผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอย่างนี้นะครับว่าเป้าหมายแรกในชีวิตของคนคนหนึ่งที่สำคัญมากๆตั้งแต่คุณเกิดมานั่นคือคุณต้องพาชีวิตของตัวคุณเองไปสู่คำว่าอิสรภาพทางการเงินให้ได้ฮะแต่ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการมีอิสรภาพทางการเงินมันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องรวยล้นฟ้านะฮะอย่าดูละครหรือเข้าใจอะไรผิดๆนะฮะแต่จริงๆแล้วมันคือการที่ตัวคุณเองไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกังวลกับเรื่องเงินนะครับอย่างน้อยที่สุดก็คือตัวของคุณชีวิตของคุณไม่จำเป็นต้องกังวลกับมันในทุกๆวันในรายวันและที่สำคัญครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินชีวิตของตัวคุณเองโดยที่คุณไม่กังวลเรื่องเงินด้วยเช่นเดียวกันนั่นแหละครับคือความสุขที่แท้จริงสำหรับมนุษย์คนหนึ่งและอย่างนี้เราจะบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้หรอแต่อย่างน้อยเงินมันก็ซื้ออิสรภาพได้นะฮะเรื่องจริงเรื่องที่สองครับที่คนส่วนใหญ่ละเลยหรือว่าไม่รู้นะครับนั่นคือจริงๆแล้วดอกเบี้ยทบต้นมันคือเครื่องจักรผลิตเงินที่ให้ประสิทธิภาพที่สูงที่สุดในโลกฮะซึ่งต้องบอกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาเคยบอกเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าดอกเบี้ยทบต้นมันคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ8ของโลกครับและผมขอย้ำเลยนะครับใครก็ตามที่คุณอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินโดยเฉพาะยิ่งจากการลงทุนนะครับหรือว่าสร้างเงินให้มันเติบโตงอกเงยนะครับปฏิเสธไม่ได้คุณมีความจำเป็นครับที่จะต้องรู้จักดอกเบี้ยทบต้นเลยนะครับเพราะแน่นอนครับถ้าเกิดวันนี้คุณเอาเงินของคุณไปออมไปฝากในบัญชีต่างๆเกิดขึ้นเงินของคุณมันอาจจะค่อยๆเติบโตขึ้นครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดคุณสามารถใช้ความสามารถแล้วก็มีความเข้าใจในการลงทุนหรือสินทรัพย์ที่คุณเลือกจริงๆครับเงินของคุณมันอาจจะเติบโตทบต้นมากกว่าปกติมหาศาลเลยก็เป็นไปได้ลองคิดภาพอย่างนี้ครับว่าถ้าวันนี้คุณเอาเงินไปฝากแล้วคุณได้ดอกเบี้ยสัก 1.5% เกิดขึ้นแต่ถ้าวันนี้คุณสามารถลงทุนและคุณสามารถสร้างผลตอบแทนในระดับที่8-15% เกิดขึ้นเฉลี่ยต่อปีเกิดขึ้นได้คุณลองคิดภาพว่าเงินที่เกิดขึ้นจะทบต้นไปได้ขนาดไหนและที่สำคัญไปกว่าคือปลายทางของคุณจะมีเงินมากขนาดไหนกันแน่ก็ลองเอาไปคิดคำนวณดูนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่าน ChatGPT หรือใน Excel อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับผมแต่คีย์สำคัญที่ผมอยากจะบอกคือดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันก็คือการที่คุณได้เงินได้ผลตอบแทนจากเงินต้นของคุณนะครับที่คุณเอาไปฝากที่คุณเอาไปลงทุนต่างๆแล้วคุณก็เอาผลตอบแทนตรงนั้นเนี่ยเอามาลงทุนเอามาใส่ต่อยอดไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนั่นแหละครับเช่นถ้าวันนี้คุณฝากเงินในธนาคารนะครับด้วยเงินก้อนหนึ่งแล้วคุณได้ดอกเบี้ยเข้ามาปีละ 1,000 บาท 1,000 บาทนั้นคุณไม่ได้เอาไปใช้แต่คุณเอาไปทบใส่เข้าไปแล้วคุณก็ฝากอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือเงินมันจะค่อยๆทบแล้วก็มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันในโลกของการลงทุนก็สามารถทำแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งแน่นอนถ้าผลตอบแทนที่มันมากขึ้นนะครับแล้วคุณทำมันได้อย่างต่อเนื่องด้วยหรือว่ามีเงินต้นที่มันมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันสุดท้ายเงินของคุณก็จะเติบโตที่ปลายทางตามที่คุณตั้งใจได้อย่างมหาศาลเลยนะครับนี่คือผลลัพธ์ของดอกเบี้ยทบต้นนั่นเองหรือพูดง่ายๆครับมันจะสามารถโตได้แบบทวีคูณนะครับซึ่งแน่นอนครับบางคนอาจจะบอกว่าฉันมีเงินทุนน้อยฉันไม่ค่อยมีเงินเลยผมอยากยกตัวอย่างคร่าวๆให้กันละกันนะครับมีน้อยก็ออมน้อยดูฮะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆครับสมมติผมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับว่าคุณสามารถเก็บเงินเพื่อเอาไปลงทุนต่อยอดได้เดือนละ 1,000 บาทนะครับแล้วคุณสามารถสร้างผลตอบแทนในระดับ 7% ต่อปีอย่างนี้นะครับคุณทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับคุณจะพบว่า30 ปีคุณจะมีเงินเกินล้านเกิดขึ้นอย่างแน่นอนย้ำนะครับเริ่มต้นด้วยเดือนละ 1,000 บาทปีนึงก็ 12,000 ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็เกินล้านเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนภายใน30 ปีแต่ถ้าเกิดว่าเงินต้นของคุณมากขึ้นนะครับคุณก็จะมีโอกาสที่จะทำให้เงินปลายทางของคุณเติบโตมากขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดว่าคุณสามารถสร้างผลตอบแทนในระดับที่มันมากกว่า 7% เกิดขึ้นได้ในระยะยาวนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเงินปลายทางของคุณก็จะเติบโตมากขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองครับและแน่นอนครับถ้าใครที่ไม่เคยรู้จักและไม่เคยใช้เรื่องของดอกเบี้ยทบต้นเลยสิ่งที่ผมอยากจะย้ำเตือนคุณเลยนะครับนั่นคืออย่ารอให้ตัวคุณพร้อมครับแล้วค่อยเริ่มสร้างปรากฏการณ์ของดอกเบี้ยทบต้นในการเงินของคุณหรือชีวิตของคุณนะครับเพราะสิ่งที่สำคัญของดอกเบี้ยทบต้นมันคือเรื่องของเวลาครับเวลาคือปัจจัยที่สำคัญมากที่สุดนะครับห้ามลืมข้อนี้โดยเด็ดขาดนะครับและเรื่องจริงเรื่องที่3ครับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้หรือว่าไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินนั่นคือจริงๆแล้วเนี่ยความรู้ทางการเงินมันคือสินทรัพย์อย่างใหญ่หลวงที่คนส่วนใหญ่ไม่สนใจและมองข้ามมันมากที่สุดครับทั้งที่ในความเป็นจริงคุณอย่าลืมนะครับการที่เราไปทำงานเราได้เงินมาการที่เราเอาเงินไปลงทุนเราก็ได้เงินมานะครับนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเพื่อให้คุณได้เงินไม่ว่าจะเพื่อให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินหรือว่าไม่ว่าจะทำให้คุณครับมั่งคั่งในระยะยาวก็ตามทีทั้งหมดมันเกี่ยวกับเรื่องเงินทั้งนั้นเลยนะครับแต่ปัญหาที่สำคัญคือ
พอคนอยากได้เงินแต่คนดันไม่ได้สนใจเรื่องความรู้ทางการเงินไม่ได้ศึกษาหรือให้เวลากับความรู้ทางการเงินแล้วแบบนี้คุณจะมีเงินเติบโตในระยะยาวได้ยังไงล่ะครับเพราะฉะนั้นความรู้ทางการเงินคือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะความรู้ทางการเงินมันจะสามารถทำให้คุณครับหารายได้เข้ามาได้ด้วยครับถ้าคุณมีความรู้มากพอในขณะเดียวกันความรู้ทางการเงินจะช่วยให้คุณครับลดค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะคนที่เขามั่งคั่งร่ำรวยจริงเขาจะรู้ครับว่าเขาควรจะใช้จ่ายกับเรื่องอะไรกันแน่และแน่นอนความรู้ทางการเงินจะสามารถช่วยคุณครับสร้างผลตอบแทนหรือเลือกสินทรัพย์ได้ดีได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะคุณลองจินตนาการภาพดีๆครับถ้าคุณเป็นคนที่มีความรู้ทางการเงินและคุณกำลังอยู่ในจุดที่สร้างตัวสร้างชีวิตของคุณอยู่นะครับจากปกติที่คุณกินกาแฟแก้วละ150 บาทนะครับแล้วคุณเป็นคนที่กินมันทุกวันด้วยเช่นเดียวกันนั่นแปลว่าเดือนนึงเนี่ยอย่างน้อยคุณหมดกับค่ากาแฟไปแล้วนะครับ 4,500 ผมตีไป 5,000 บาทปีนึงเนี่ยก็หมดไป 60,000 บาทลองคิดภาพตามดูนะครับเมื่อกี้เราบอกว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราออมเดือนละ 1,000 นะครับแล้วคุณค่อยๆสร้างผลตอบแทน 7% ต่อปีนะครับ30 ปีคุณจะมีเงินเกินล้านแต่ลองคิดภาพว่าถ้าคุณเปลี่ยนจากเงินค่ากาแฟตรงนี้ครับตกเดือนละ 5,000 บาทเอาไปลงทุน 7% ต่อปีคุณต้องได้มากกว่า1ล้านอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดคุณไม่มีความรู้ทางการเงินเลยนะครับไม่เคยมีใครสอนเรื่องเงินกับคุณเลยนะครับลองเริ่มต้นง่ายๆครับจากการเอาค่ากาแฟตรงนั้นครับเจียดมาซื้อหนังสือทางด้านการเงินเพื่อศึกษาดูก็ได้นะครับหรือคุณจะมาเรียนรู้ในช่อง Bond Happiness Investor ช่องนี้ก็ได้นะครับผมมีทำในส่วนของ Membership นะครับแค่สมัครเป็นสมาชิกผมก็มีแชร์และแบ่งปันเกี่ยวกับความรู้ด้านการเงินการลงทุนเข้ามาในช่องตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันแทบจะทุกวันเลยนะครับยกเว้นช่วงวันหยุดนั่นเองนะครับแล้วผมบอกเลยครับถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่มีความรู้ด้านการเงินคุณจะรู้ครับว่าคุณควรจะออมเงินยังไงคุณจะรู้ครับว่าสินทรัพย์ประเภทไหนที่มันเหมาะกับตัวคุณเองนะครับแล้วคุณจะรู้ครับว่าจริงๆแล้วชีวิตของคุณจะต้องวางแผนเกษียณยังไงครับแล้วไม่พอครับคุณจะรู้ครับว่าถ้ามีวิกฤตเข้ามาคุณจะรับมือยังไงแล้วถ้าใครที่มีหนี้ครับคุณจะรู้ด้วยเช่นเดียวกันว่าคุณจะรับมือกับหนี้สินที่คุณสร้างมันขึ้นมาในอดีตได้ยังไงด้วยเช่นเดียวกันครับผมบอกเลยนะครับถ้าคุณรู้ในสิ่งที่ผมพูดเมื่อสักครู่นะครับนั่นก็ทำให้คุณครับชนะคนส่วนใหญ่ไปมากพอสมควรแล้วครับผมและนี่แหละครับมันคือ3เรื่องจริงที่เรียกได้ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้เกี่ยวกับการเงินและไม่ค่อยสนใจกับเรื่องเงินด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเปลี่ยนความคิดของคุณซะนะครับว่าเงินอาจจะซื้อความสุขไม่ได้แต่จำเอาไว้ให้ดีเงินซื้ออิสรภาพได้จริงๆนะครับและเมื่อคุณมีอิสรภาพได้มันก็ทำให้คุณมีความสุขได้ด้วยเหมือนกันนะครับและอย่างที่2ห้ามลืมครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นกันเอาไว้นะครับและเอามันมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตของคุณให้ดีนะครับเพราะสิ่งนี้มันคือพลังที่จะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยในระยะยาวที่คนส่วนใหญ่มองข้ามกันนะครับและอย่างที่3ห้ามลืมเด็ดขาดเรื่องนี้สำคัญมากๆนั่นคือความรู้ทางการเงินคือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดนะครับผมและถ้าคุณมีมันแล้วครับมันจะอยู่ติดตัวคุณไปจนวันตายฮะและผมอยากจะฝากทุกๆคนไว้อย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเงินมันไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีนะครับแต่เงินมันคือเครื่องมือครับที่จะช่วยนำพาให้ชีวิตของคุณครับได้ในสิ่งที่คุณต้องการมีชีวิตในแบบที่คุณต้องการและใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการจริงๆครับและสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักนิดนึงครับผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและฝากทิ้งเอาไว้สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยก็แล้วกันนะครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับจงเป็นคนที่สามารถเข้าใจเรื่องเงินครับเพราะถ้าคุณเข้าใจเรื่องเงินได้คุณจะเข้าใจเรื่องชีวิตของคุณต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันไม่เว้นแม้กระทั่งการลงทุนเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับเข้าใจเงินแล้วคุณจะเข้าใจชีวิตครับผมโค้ชบอลวันนี้ลาทุกคนไว้แค่นี้กันละกันนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม